ค่ะตอนนี้นะคะขึ้นมาบนน้ำตกสูงสุดแล้วนะคะของน้ำตกคลองลานนะคะนี่ดูสูงไหมคะสวยค่ะสวยน้ำก็เล่นได้ค่ะน้ำไม่ลึกนี่เมื่อกี้มีลิง2 ตัวด้วยอยู่ต้นไม้แล้วลิงป่านี่ค่ะนะคะสวยค่ะต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมน้ำไหลมาจากด้านบนเลยนะคะนั่นน่ะนั่นหน้าผาด้านบนเลยนี่ค่ะน้ำบริเวณตรงนี้ก็เล่นได้นะคะเนี่ยนี่ค่ะเล่นได้หมดเลยแล้วก็มีปลาด้วยเพื่อนเดินไปดูตรงนี้ค่ะปลาเป็นเลยน้ำใสมากค่ะค่ะก็น้ำตกคลองลานนะคะจังหวัดกำแพงเพชรถ้ามาหน้านี้ก็น้ำจะน้อยนิดนึงแต่ว่าเล่นได้ค่ะน้ำใสแล้วก็สะอาดนะคะแล้วก็มีปลาตัวเล็กๆถ้าเราเอาขาลงไปจุ่มอ่ะเขาก็จะตอดขาแล้วนั่นแหละแล้วปลาไม่กลัวคนด้วยเขาก็มาแบบมาต่อที่เท้าเราอะไรเงี้ยก็เป็นสถานที่หนึ่งนะคะที่อยากจะฝากแนะนำเพื่อนๆนะคะน้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะนี่ค่ะลิงน้องลิงนี่น้องลิงเล่นน้ำเห็นไหมคะเห็นน้องลิงไหมคะคือลิงป่านะคะเขาไม่ทำร้ายเรานะคะเขามากินน้ำคือวิถีชีวิตสัตว์ป่านะคะที่นี่เขาจะอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วก็อนุรักษ์พันธุ์พืชพันธุ์ไม้นะคะค่ะก็ฝากสถานที่ท่องเที่ยวนี้อีกรอบนึงนะคะแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วก็ธรรมชาตินะคะอันนี้เขาว่ายน้ำมาแล้วสำหรับน้ำตกคลองลานที่คิวชาแนลพาเพื่อนๆมาชมแล้วก็มาดูบรรยากาศธรรมชาติที่น้ำตกคลองลานนะคะจังหวัดกำแพงเพชรค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะน้ำใสแล้วก็มีปลาตัวเล็กๆนะคะอย่างที่คิวชาแนลพูดมีลิงป่าด้วยแล้วก็เขาอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วก็อนุรักษ์พันธุ์พืชนะคะก็อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวค่ะแล้วก็ฝากติดตามช่องคิวชาแนลด้วยนะคะเป็นช่องน้องใหม่นะคะแล้วอยากให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามนะคะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ